นับสนุนโดยแชมพูเรมิสั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร0923524448หลังจากลงเวทีระเบียบวาทศิลป์มาเป็นศิลปินอิสระไม่นานล่าสุดก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังแล้วค่ะสำหรับหมอลำสาวเสียงดีเชอรี่ปิยะพรได้ข่าวว่าปล่อยออกมาทีเดียว2เพลงรวดเลยเป็นซิงเกิลของตัวเองค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงตัวหนูด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงเสียงจากปิยะพรค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเป็นผลงานเพลงที่แต่งเองเลยค่ะเป็นผลงานเพลงที่ชื่อว่าอกหักมักมวนเป็นเพลงโจโจ้สนุกสนุกให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะเต้นไปด้วยนะคะเอ็มวีเร็วๆนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีให้ติดตามแน่นอนค่ะฝากติดตามทางช่องทางต่างๆที่เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ของเชอรี่เองนะคะฝากด้วยแล้วกันค่ะแฟนๆหมอลำทุกคนค่ะหลังจากที่ห่างหายไปสักพักนะคะเพลงแรกที่เราได้ส่งให้กับแฟนๆก็เขารู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็ดีใจที่เรายังมีผลงานเพลงออกมาตอบแทนให้กับแฟนๆนะคะได้รับชมนะคะก็ยังรอซิงเกิลต่อๆไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่รักเชอรี่ปิยะพรมากๆเลยค่ะฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะเชอรี่ปิยะพรนะคะก็ต้องขอฝากนะคะผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะคะซิงเกิลของลิเองนะคะเสียงจากปิยะพรแล้วก็อกหักมางวนที่กำลังจะปล่อยนะคะทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ทางเพจเชอรี่ปิยะพรแฟนเพจนะคะฝากแฟนๆไปติดตามชมด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเรียกว่าได้ฟังแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวเอาเป็นว่าอย่าลืมไปกดติดตามทุกๆช่องทางโซเชียลของสาวเชอรี่กันเยอะๆนะคะติดตามทุกความเข้มข้นของคนลุกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลุกทุ่งและ YouTube ข่าวลุกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดลึกถึงลุกทุ่งลึกถึง